บายดีอยู่กับซองบ่ตอมพอเลาะเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นบรรยากาศยามช่วยอยู่เที่ยงไทยเที่ยงหน้านี่บรรยากาศอยู่ให้มื้อนี้นี่ด้านล่างจะเป็นสวนนี่มาแต่ฟันสวนไม่เมื่อยนี่มากินสมนี่โอ้แดดร้อนหลายนี่เบิ่งข้างล่างเหลือมยุ่งๆทีมของเฮาจะมีมักอีหยังก็บ่ฮู้เนาะนี่เป็นมักล้อแดจะมีมักเดือแดมักเดือหลายนี่หัวนึงนี่มากินกันเลยชิมเบิ่งกันสิเข้าท่าบ่มือก็ดำเหมือนนี่มาแต่ฟันสวนโอ้น้ำจิ้มคือสิคักนี่คักดูเดินหอนไรเชื่อมเดือบ่บางล้อนี่ FC บานเทิงฟังมาได้นี่ยาวมีน้ำอยู่จุ่มน้ำมีน้ำจิ้มข้างบอกเลยครับคักไรเขาทานหลังเอายางออกได้มาดูหนึ่งยักษ์เน่าเนี่ยรถเนินบางงามคักสิบมันมาอย่างเงี้ยข้าวหูได้มาอย่างเงี้ยเคยกินบ่ชมมั้งแซ่บเป็นย่างคือหมึกเดือนเนี่ยคัก
ต้มเรือใหญ่เบิ่งนี่อืมสิเสียบกับเรือหน่อยบ่นี่ล้างน้ำได้ครับมันเดียวในบางน้ำอ่อนอ่องต้องเนี่ยบ่มีแม่บ่มีแม่งยังอืมอืมอืมอุ้ยอุ้ยงับไป